สวัสดีครับคลิปนี้ขอแชร์ไอเดียสำหรับคนที่ต้องการซื้อเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ต้องการซื้อ MacBook นะครับบางคนอาจจะอยากได้ Mac Studio แล้วก็ MacBook ถ้างบไม่พอนะแล้วมีอุปกรณ์เดิมอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาไอเดียผมลองไปประเมินดูแล้วก็สามารถซื้อตามได้นะครับอย่างผมต้องการ Mac Mini M4 นะครับก็อยากได้ MacBook ด้วยแต่ก็คิดว่ามันคงเกินงบไปหน่อยก็เลยใช้วิธีการเอาแท็บเล็ตมาแล้วก็รีโมทใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียก็เลยอยากจะเอามาแชร์ไว้ให้โดย tool ที่ผมใช้เนี่ยก็จะมี Tailscale แล้วก็มี Lushdesc นะครับเป็นไอเดียที่คิดว่าก็ใช้งานได้ดีสมูทพอสมควรนะครับอย่างผมเนี่ยผมใช้งานตัวที่เป็น Mac Mini M4 อยู่แล้วติดตั้งใช้งานอยู่นะครับซึ่งผมใช้โน้ตบุ๊กเครื่องด้านหลังรีโมทไปยัง Mac Mini M4 ผ่าน Lushdesc นะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ผมก็จะย่อลงให้ดูนิดนึงเนี่ยครับตรงนี้นะทางซ้ายมือนะครับตัวทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นการรีโมทใช้งานนะครับอย่างที่เห็นเราสามารถที่จะขยายขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับก็จะเห็นหน้าจอที่เป็นรีโมทไปยัง Mac Mini M4 นะครับแล้วส่วนที่ผมใช้งานอีกอย่างหนึ่งกรณีที่ไปด้านนอกนะครับทำงานข้างนอกกับพกแท็บเล็ตไปแทนก็ยังใช้งาน Mac mini ได้เช่นเดิมนะครับเนื่องจากว่าทั้งคอมพิวเตอร์ด้านหลังแล้วก็ตัวแท็บเล็ตเนี่ยเป็นเครือข่าย VPN หากันหมดเลยนะครับผมใช้งานตัวที่เป็น Tailscale ก็สามารถรีโมทไปยังเครื่องไหนก็ได้สามารถที่จะเบราว์ไฟล์หาเครื่องไหนก็ได้เขาเสมือนว่าอยู่ในเน็ตเวิร์กวงเดียวกันนะครับข้อดีของ Tailscale คือแบบนี้เลยแชร์เอาไว้ก็สามารถเห็นได้ทั้งหมดนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็จะมีลิสต์ของ Tailscale อยู่นะครับผมเปิดคอนโซลของ Tailscale Show นะครับผมมีการติดตั้งเอเจนต์ลงไปที่ Mac mini Record แรกนะครับแล้วก็ถัดมาเป็นคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่แล้วก็แท็บเล็ตนะครับส่วน Lushdesc ก็ติดตั้งไปแล้วที่ Mac mini M4 นะครับแล้วก็ติดตั้งไปที่คอมพิวเตอร์ด้านหลังติดตั้งไปที่แท็บเล็ต Xiaomi Pad 6 ตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมก็เอาเลขนัมเบอร์ของ Mac mini M4 มากรอกใส่ใน Lushdesc นะครับผมสามารถที่จะรีโมทจากแท็บเล็ตตรงนี้ได้เนี่ยครับตัวนี้เป็น Tailscale ที่ผมมีนะตัวนี้ก็คือผมก็จะมีอยู่ 3 เครื่องสามารถที่จะมองเห็น IP ของอุปกรณ์พวกนี้ได้เลยปิงเจอนะครับแล้วผมก็สามารถที่จะใช้ Lushdesc ในการรีโมทนะครับผมรีโมทอยู่นะอย่างที่เห็นผมก็สามารถที่จะใช้งานได้เนี่ยผมเลื่อนตรงนี้เห็นไหมครับจอตรงนู้นก็จะเคลื่อนไหวด้วยเนี่ยผมชี้นะเนี่ยนะเขาเห็นกันหมดเลยตอนนี้ทั้งคอมพิวเตอร์ด้านหลังเป็นจอสำรองฝั่งนี้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ตัวแท็บเล็ตที่เป็น Xiaomi Pad 6 ตัวนี้เห็นหน้าจอเดียวกันก็คือหน้าจอของ Mac mini M4 นะครับผมก็สามารถที่จะควบคุมจากนอกบ้านได้แล้วนะครับอย่างตอนนี้ตัวที่เป็น Pad 6แท็บเล็ตตัวนี้เชื่อมต่อผ่าน 4G ก็สามารถควบคุมได้ผ่าน Tailscale แล้วก็เอา Lushdesc ซึ่งเป็นรีโมทซอฟต์แวร์รีโมทเข้าไปยังตัว Mac mini M4 อีกทีหนึ่งผมก็สามารถที่จะควบคุมได้นี่นะครับเขาก็จะเปิดขึ้นมาสังเกตดูผมจับเมาส์แท็บเล็ตตัวนี้อยู่แล้วก็สามารถที่จะคลิกขวาเนี่ยเห็นได้เหมือนกันนะครับคลิกขวาก็ได้นะครับเนี่ยชี้เมาส์คลิกตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกันทั้ง2จอนี่ก็เป็นไอเดียนะครับท่านใดที่กำลังมองว่าซื้ออุปกรณ์ตัวเดียวซื้อ Mac mini M4 หรือ Mac mini M4 Pro หรือ Mac Studio คุณก็ใช้วิธีรีโมทมาเห็นหน้าจอของ Mac แล้วก็ใช้งานนะครับข้อดีของเขาก็คือสามารถที่จะเป็นเซนเตอร์ได้ด้วยไฟล์แชร์ได้ด้วยผมก็แชร์ไฟล์นะสามารถเห็นแชร์ไฟล์บน Mac mini M4 อยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะรันเป็น Open Core รันเป็น AI ได้หมดเลยอยู่ที่สเปคของ Mac mini ของคุณหรือ Mac Studio ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นทางหนึ่งของการประหยัดนะครับผมใช้แท็บเล็ตเก่าที่ผมมีอยู่นะก็คล้ายๆผมมีคีย์บอร์ดอยู่แล้วลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับใช้ Mac นะครับ MacBook นี่แหละตรงนี้ก็จะเห็นเหมือนกันพิมพ์งานได้เหมือนกันสะดวกดีด้วยนะครับถือว่าโอเคดีนะครับเป็นไอเดียหนึ่งที่อยากจะแชร์นะครับ